สวัสดีคนดูตอนนี้ผมก็อยู่ในแมปเพชรซิมูเลเตอร์สายมันยาวสายชาร์จหน่อยยาวโอเคคนดูผมก็นี่มันอีเวนต์ใหม่ของเพชรซิมูเลเตอร์x ไม่รู้เอ้ยตูนซุ่มจะเลี้ยงเปล่ามันใช้เพชรไปตักข้าวหน้าบ้าน600 ทิลเลียนแต่ใช้เพชรถ้าตักเสร็จฝนไม่ตกก็ต้องไปนาโตไปขนข้าวไปขนหญ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่โดยการใช้เพชรสุ่มมันได้ประมาณ600 ทิลเลียนถ้าทำเป็นดักเมเตอร์นะไอ้ที่แม่งโคตรเหนื่อยเลยโอเคคนดูเป็นสุ่มตัว4,000ตัว5,000สุ่มเลยอีปิกเกลียมากสุ่มอีกทีเพื่อได้ดีอีปิกคนมันเกลือจริงๆเลยคนดูมันโคตรเกลือเลยแต่สัตว์เลี้ยงที่ได้มามันโคตรดีนี่อยู่ในบ้านพี่เพิ่งเดินเข้าไปในบ้านเมื่อกี้เองโอเคมันก็ได้สัตว์เลี้ยงระดับอีพิกซ้ำเหมือนเดิมขอดีๆได้ไหมสัตว์เลี้ยงดีๆอ่ะเยี่ยมไปเลยอีพิกพ่อมึงได้เอาอะไรมาให้มึงกินได้แต่อีพิกเลยคนดูผมได้แต่อีพิกเลยอีพิกออกมาอีกแล้วไม่มีวีเวลของคำว่า legendary ไม่มีเลยสักอย่างโอเคคุณดูดิอีปิกมาเป็นกินเกลือยังมีไข่รับอยู่นะตัวไหนมีไข่เพิ่มเติมนู่นเจอแล้วตัวนู่นแต่มันใช้ตั้ง100,000 เพชรน่ะไม่มีตวงคุณดูมีจังไปเลยแต่นี่น้ำพริกโอเคคนดูผมก็จะมาฟาร์มเพชรซิมูเลเตอร์ x แล้วมึงจะพูดทำไมเพชรซิมูเลเตอร์ x ไม่เป็นไรทำคลิปอยู่ไม่เกี่ยวเองตูนไปทำเป็นโกลดินก่อนนี่มึงได้กินยาไหมลูกกินแล้วคุณดูที่ข้าวเหลือเยอะไหมแล้วก็เยอะอ๋อไม่เป็นไรก็ถึงไงโอเคทำเป็นโกลเด้นเลย8 ทิลเลียนฟังเสียงตึ้งไม่เพราะไม่ได้โทรมาโอ้ my god ไหนมันจะสลิงทีเดียวโอเคเฮลิคอปเตอร์
เพลง ได้ฝากที่มาชาร์จแบตได้หมด ไปเลยตั้งเยอะ เอาลำโพงไปด้วย ก็เอาแรกของเราจะโทรหาลุงลืมไม่ลุงลืมบอกว่าลำโพงไปแล้วแต่โทรไม่ได้ ก็ดีเอาโทรศัพท์ด้วยเราเลยลำโพงอยู่ ไอ้ตู้เล่นเพชรซิมูเลเตอร์เปล่า ไม่ ฝากที่มา เต้นหน่อยดิมันมีสัตว์เลี้ยงใหม่มาให้สุ่มแต่มันต้องใช้เพชรไอ้มีเพชรป่ะหรอเอาไปสุ่มดูอ่ะมันมีสัตว์เลี้ยงยักษ์ด้วยตัวแต่มันออกยากมากๆเลยเยอะเนื้อก็ลืมลองดูสิ ไปซื้อนมให้ยายลูกไป เพื่อ กินข้าวให้ซื้อนม อุ้ย ไปกินข้าวกันแล้ว เปิดย้อนกลับ โอ้ตูนเดี๋ยวอันหนึ่งนี่ลูกลืมลูกว่าจะเอาไปให้หนูที่นั่นเห็นไหมเหลือลูกก็จำได้อยู่ว่าเหลือ2 อันลูกเอาไปหนึ่งอันนี้ก็ผมได้กระซอย2 กล่อง และเงิน พี่คุณดูมันทำการสุ่มสัตว์เลี้ยง 2 กล่อง สุ่มสัตว์เลี้ยงที่ด่านดี โอเคนะ ด่านดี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  ดูทางเดียวนึงเขาจะได้เป็นที่กดเลยนี่7-8 บาทเอง เล็กน้อยกี่บาท กระซอยมัน10 บาทเป็น20 เอาไปเลย คุณมีตังค์เดือนนะ ไม่มีรักบาท ตังค์เดือนแล้วเพราะว่าลุงนวดข้าวลุงซื้อน้ำส้มซื้อเหล้าอะไรเขาด้วยถ้าไปก่อนก็มีเหรียญกี่เหรียญ มันสวย เราจะได้ ถ้าไม่ได้ก็ซื้อขนมเอลเซ่ไว้กินได้6 บาทได้2 อันอันละ3 บาท ไม่ต้องซื้อ ขนมอะไรที่กินอีกเอลเซ่ สีตัวใหญ่ นี่มันมี8 บาทถ้าใส่บาทนึงเป็น9 บาทได้3 อัน เป็นสี เครื่องเดินไม่มีสักบาทเราลุงเนาะข้าวลุงซื้อกระสอบปุ๋ยได้เงินครับ ทั้งหมดมันกี่บาท นะ เอาสอบปุ๋ย กระสอบปุ๋ย180 ก็สอบละกี่บาทแล้วลุง นี่เหรอปิ๊กเลยนี่จนแต่รีมีทางออกมิติคอนโอ้โอเคมีแรงจะเปิดแล้วมิติออกเฉยเลยนี่โคตรดีเป็นโต เดี๋ยวกินน้ำก่อน อ้าว
สุ่มไปเรื่อย เอามา2 อันไว้กินที่นาแล้วเรามีรถกินอาหารโอเคเนาะอันนี้กินข้าวยังลูกอันนี้ก็เพิ่ง ๆกินแล้วไอ้อ้วนน่ะยังไม่ได้กินรีเจนเนอรี่ได้แต่อันดีๆทั้งนั้นเลยโอ้ยติดเตะกินไปเรื่อยๆมันก็จะทำการสุ่มไปเรื่อยๆนะครับคุณดูถามจริงสุ่มไปเลยโอเคคนดูตัดไปตอนที่ผมใช้เพชรหมดเลยโอเคคนดูตอนนี้ผมก็ได้สุ่มสเลียงเสร็จเรียบร้อยผมก็จะทำสเลียงให้เป็นสีทองไปเลยทำเลยกินแล้วเพราะทำใช่เย็นปกติมันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ไม่เย็นไม่ถึงทำสีทองไปเลยไม่ใช่เราไม่ใช่เราคุณบนที่อะไรว่าอะไรเลยซื้อไม่ดีกว่าโกยนี่ก่อนโกยใส่จานหนูโกยเลยโกยเลยโกยแล้วเอาข้างหลัง สัตว์เลี้ยงผสมกันเลย โกยให้เลย โอเคคนดูผมก็จะเอาสัตว์เลี้ยงผสมกันเลยนะครับว้าวมาขอปีครับมาถึงที่ทำเป็นเลนตอนทำเป็นผสมสเลี้ยงก็คือผสมลีเจนเนอรี่ของตัวมีเพชร2,200อยู่โอ้ยนี่ก็ได้ถึงตังค์อย่างนี้เลยถึงตังค์ กูเพิ่งได้กินอันเดียวเองกูเห็นตอนที่กูกำลังจะเข้าบ้านอ่ะกูเห็นเหลือตั้งหลายอัน เขาก็เห็นเหลือตั้งหลายอันนะแต่เขาไม่ได้เป็นคนกิน ใครกินอยู่ ไม่รู้ หมาข้ามก่อน ไม่รู้อะ ยายกินตัวบ้าง ไม่ตอนแรกยายอยู่ข้างนอกตัวแล้วยายก็นอนอยู่ข้างนอกแล้วยายก็เข้าไปในบ้าน
ข้าวสารเยอะจนเอ๋ยอย่างนี้ข้าวดิบแน่นอนต้องใส่ข้าวยังไงดูข้าวสารขนาดนี้แล้วข้าวจะขนาดไหนตักออกให้ไว้ไกลตักออกขนาดนี้ไปเอาถ้วยมาเนี่ยออกขนาดนี้เลยใส่ข้าวก็ไม่กะดูหม้อเล็กนิดเดียว โอเค เอา คุณ ถ้วย ดู น้ำจิ้มมันมาตักออก พอจบคลิปแต่เพียงนี้นะ ไก่ คะ นี่ บ๊า ตั ย ด บาย อย่างนี้น่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดซับสไครต์ด้วย หิวทุกวันไม่สังเกตบอก อะไร จานครึ่งของเองน่ะมันจานใหญ่มั้งหิว ไอ้เดี๋ยวนี้ จา มัน น เล็ก ไม่หวาน ถ้วยนั้นเอามาถ้วยใหญ่เอามาตักออกก่อนอย่างนี้มันไม่สุกแน่นอนนี่ข้าวสารมันจะเยอะกว่าหม้อมันจะใหญ่กว่าหม้อแล้วเนี่ย ได้เพื่อนได้ ไม่ใช่ช่วยนะนะ ทีมาที เอา มา มา เพื่อน ตักออก ก็พี่ใหญ่ ไอ้เกี่ยวหมูยังไงจะสุกข้าวเยอะขนาดเนี้ยเอา โอ ไว้ เคคนดูแต่จบแต่เพียงเท่านี้